อมีแล้ว เดี๋ยวจะมาจ่ายก็ได้ พ่อคนเก็บจะมานะครับเผือกกับต้นหอมไม่เดินไม่เดินเดินตามป้ามาเดินตามมาดิเขาไม่กระโดดรู้ไหมว่ารถบัสอยู่ไหนเลยนี่รู้ไหม我用的 R ยำกุ้งเต้นแซ่บๆสั่งได้นะคะ 70 บาทจ้ะถ่ายด้วยไหมครับถ่ายด้วยค่ะถ่ายด้วย70 บาทครับตัวเดียวนะครับHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
可以点。อย่ามองกันแบบนี้ดิ รับไซส์ไหนดีจ๊ะ 这边的就是牛肉做的比较好，虾烤虾。多来的。哎，看嘛，看这个东西，你这好。大头是按照你想要测量。哎。
ปีใหม่แล้วใครยังโสดอยู่ก็แซว ทำให้รู้ได้ทัน 好的，这边这边，你搞到这里来，这边这边，好，打回来。